ก็สวัสดีนะครับผมหน้ากากอนามัยจะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับ for loop ของ Python นะครับ for loop คืออะไร while loop คืออะไรเข้ามาดูกันนะครับแสดงสวัสดีครับวันนี้พบกับ Teach My Kid มาสอน Python นะครับเรื่องที่เราจะสอนในวันนี้ก็คือ loop นะครับตั้งชื่อ loop แบบ py ขึ้นมาแล้วก็ลองเทสดูก่อนนะครับว่า print ออกหรือเปล่า print test ลองรันนะครับปึ้งเทสออกมาโอเคไปนะครับภาษา Python while loop ก็คือการทำซ้ำวิธีใช้นะครับก็เช่นเดี๋ยวเราพิมพ์ตรงนี้เป็นข้อความ start program นี้ exit ถ้าเป็นอย่างนี้โอเคนะเราจะทำ while loop ตรงนี้นะครับจาก while พิมพ์นะครับ while แล้วก็เงื่อนไขนะตรงนี้เป็นเงื่อนไขเราตั้งค่าi เท่ากับ0ขึ้นมาก่อน i น้อยกว่า10ครับใส่โคลอนก็พิมพ์ค่า i ออกมาใส่อย่างนี้นะครับก็ลองพิมพ์ตามแล้วก็กดรันดูนะครับสังเกตว่ามันจะรันไม่รู้จบเลยเพราะว่ามันวนลูปพิมพ์ i เท่ากับ0ตลอดเวลาเราเพิ่ม i เข้าไปอีกตัว i บวกได้ไหมได้ i เท่ากับ i บวก1แต่อย่างนี้เดี๋ยวลองรันให้ดูก่อนนะครับได้เข้าใจมันจะ0 ถึง 9อย่างนี้นะครับเป้าหมายของ while loop นะครับก็คือตอนแรกเนี่ย i เท่ากับ0ใช่ไหมครับพอมาเจอคำสั่ง while ตรงนี้คือเงื่อนไขหรือ condition นะครับตรงเนี้ย0น้อยกว่า10หรือเปล่าแทนค่า0แทนค่า i เท่ากับ0น้อยกว่า10หรือเปล่ามันน้อยกว่าใช่ไหมครับถ้าน้อยกว่ามันจะเข้าไปทำในนี้ในแท็บในเขาเรียกว่าบล็อกโค้ดนะครับของ Python บล็อกโค้ดมันคือแท็บบล็อกโค้ดของ while ก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือทำทีละคำสั่งบนลงล่าง print i ตอนแรกเท่ากับ0 print เสร็จใช่ไหมครับอันนี้คือ i เท่ากับ0มันก็จะมีข้อความขึ้นมาเท่ากับ0พอ print เสร็จก็ i เท่ากับ i บวก1 i เปลี่ยนค่าเป็น0บวก1เพราะฉะนั้น i เท่ากับ1พอจบ statement ที่เป็นบล็อกแท็บสุดท้ายเนี่ยคือถ้าเกิดมีกี่คำสั่งก็ตามนะครับตรงเนี้ยรันครบเนี่ยพอรันครบทุกข้อความทุก statement นะทุกคำสั่งมันจะกลับไปเช็คตรงนี้ทุกครั้งเช็คที่บรรทัดที่5นะครับเหมือนมันบรรทัดที่7รันเสร็จปุ๊บไปบรรทัดที่5ใหม่นี่คือลูปนะบรรทัดที่5ก็จะเช็คเอาค่า i นะฮะซึ่งตอนนี้เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ i เป็น0ใช่ไหมครับตอนนี้บวกเป็น1 i จะเป็น1ละเอา1ไปแทนค่า i 1น้อยกว่า10ไหมก็ยังน้อยกว่า10นะครับน้อยกว่า10ก็เข้ามาทำในบรรทัดที่6และ7นะฮะบรรทัดที่6ก็สั่ง print i ตอนนี้เป็น1แล้วค่าที่ออกก็จะเป็น1แล้วก็บวกค่าจาก1เป็น2 i ก็จะเปลี่ยนเป็น2นะครับเปลี่ยนเป็น2เสร็จก็วนไปที่บรรทัดที่5ใหม่เอา2แทนค่า i ไป2น้อยกว่า10ไหมก็ยังเป็นจริงอยู่นะฮะ2ยังน้อยกว่า10ใช่ไหมก็เข้ามาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจน i มีค่าเท่ากับ10นะฮะ10น้อยกว่า10ไหมไม่น้อยกว่านะครับเพราะ10เท่ากับ10ถูกไหมพอมัน i เป็นค่า10เนี่ยมันจะหลุดลูปออกมาก็คือจะไม่ทำบรรทัดที่6ที่7จะข้ามมาบรรทัดที่8ที่9ที่10ที่11จนเจอคำสั่งบรรทัดที่11มันก็ exit โปรแกรมเลยสังเกตว่ามันจะออกค่าเป็น0 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ exit โปรแกรมอันนี้คือ while loop นะฮะนี่เป็นเบสิกของloop while นะฮะเราจะทำกี่คำสั่งตรงนี้ก็ได้หรือเราจะเปลี่ยน i เป็น i บวก2ก็ได้ลองดูนะครับ
นี่คราวนี้มันจะเป็น0 2 4 6 8นี่คือ while loop นะฮะคราวนี้เราทำ loop ซ้อน loop ได้นะฮะลองเป็น j เท่ากับ0 while j น้อยกว่า5นะฮะแล้วก็ print j ก่อนจะ print เนี่ยเราจะมีแสดงบรรทัดปิดประมาณนี้แล้วก็ใส่แท็บให้เข้ากันประมาณนี้นะครับแล้วก็ j เท่ากับ j บวก1อย่างนี้นะครับอันนี้คือพอแต่ละลูปของ i ครับแต่ละรอบของ i พอทำเสร็จเนี่ย j จะมาวนลูป5 รอบในส่วนของ j นะฮะเดี๋ยวลองรันให้ดูนะโทษนะใส่สตริง j ด้วยสังเกตว่านี่คือค่า i นะเดี๋ยวผมใส่ค่า i เท่ากับสตริงแล้วก็วงเล็บ i นะครับหมายความว่าค่า i มันเป็นตัวเลขใช่ไหมครับเราใส่วงเล็บ str ครอบเพื่อเปลี่ยนมันเป็นข้อความแล้วข้อความบวกกับข้อความจะเหมือน append ข้อความไปนะครับก็เหมือนเอาข้อความมาต่อกันนะครับตรง j ก็เหมือนกันตอนแรก j เป็นค่าตัวเลขนะครับก็เปลี่ยนเป็นข้อความแล้วเอาข้อความมาบวกกับช่องว่างโอเคขอรันใหม่อีกทีนะฮะนี่คราวนี้สังเกตว่าตอน i เท่ากับ0ใช่ไหมครับ i เท่ากับ0ก็คือคำสั่ง print ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มาเจอคำสั่ง print เครื่องหมายเท่ากับยาวๆเนี่ยเพื่อเป็นขีดเส้นแล้วพอเครื่องหมายขีดเส้นปุ๊บสังเกตว่ามันจะวนลูปทำข้างในนี้5 รอบใช่ไหมครับมันก็0 1 2 3 4ปุ๊บพอจบตรงนี้ปุ๊บหมดลูปตรงนี้ของ j ปุ๊บมันก็ไม่เจอคำสั่งอะไรแล้วมันก็จะวนไปบรรทัดที่5ของลูปใหญ่ลูปของ i นะฮะมันก็จะบวก i เป็น2แล้วก็ทำย่อยของ i 2ทำย่อยของ i 6ทำย่อยของ i 8ทำซ้ำๆนี่คือลูปซ้อนลูป y ซ้อนลูป y นะฮะโอเคก็อันนี้ลูป y ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆมาดูลูป for ก่อนนะฮะอันนี้จะทำให้รู้จักกับคำสั่ง rank หรือ rank นะฮะแล้วลองพิมพ์ออกมาดูอย่างนี้ครับลองรันดูนะฮะขออนุญาตอย่างนี้ครับคือคำสั่ง rank 10ก็หมายความว่าเป็นคำสั่งที่สร้างค่าตั้งแต่0 ถึง 10นะครับคำสั่ง rank นะฮะแล้วเราก็เอา0 ถึง 10เนี่ยแปลงค่าเป็นค่า list 0 ถึง 9นะฮะโทษที0 ถึง 9แปลงเป็น list สังเกตพอ print i ออกมาครับมันจะมีค่าออกมาให้ดู0 ถึง 9นะฮะคำสั่ง range สมมุติเรา5 ถึง 10นะฮะลองรันโค้ดมันก็จะได้ค่า5 6 7 8 9ความหมายของ list ก็คือเหมือนเราทำช่องนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือมีช่องเก็บตัวเลขอยู่5 ช่องถ้าเราอ้างถึง i ตำแหน่งที่2ดูนะครับ i ตำแหน่งที่2เมื่อกี้5 6 7 8 9ใช่ไหมครับ i ตำแหน่งที่2ก็คือ0คือ5ตำแหน่งที่1คือ6ตำแหน่งที่2คือ7มันก็จะโชว์แค่เลข7นะ i 2คือ7แต่ถ้าเกิดเรานับตั้งแต่0 ถึง 10ใช่ไหม i 2คืออะไรฮะก็นับไป0 1 2นะฮะก็คือ2ลองเปลี่ยนเป็น8 ถึง 10แล้วก็นับ i 2 7 ถึง 10นะฮะ7 ถึง 10 i 2คืออะไรฮะ
ลองรันดูนะ i2 คือ9ครับเพราะมันเริ่ม7 8 9ใช่ไหมตำแหน่งที่0คือ7ตำแหน่งที่1คือ8ตำแหน่งที่2คือ9เวลานับตำแหน่งเริ่มนับตั้งแต่เลข0นะฮะเลข0ก็ประมาณนี้แล้วเร้งมันมีผลอะไรเกี่ยวกับลูปเวลาประกาศลูป for ใน Python นะเราจะประกาศประมาณนี้ for I in range 0 to 10แล้วก็ print I นะการลูปของ for ก็คือขั้นแรกคือ I จะไปเอาค่าใน range 0 ถึง 10ก่อนหน้าเนี่ยเร้ง0 ถึง 10ก็คือตัวเลขเดี๋ยวผมขอพิมพ์เร้ง0 ถึง 10ให้ดูก่อนพิมพ์ list range 0 ถึง 10นะฮะออกเรียงหน้าจอลองรันใหม่นะครับ0 ถึง 10ก็คือ list ประมาณนี้นะฮะถ้า I ไปหยิบ for I in range ให้ I ไปหยิบค่าใน range 0 ถึง 10ทีละตัวให้มาเก็บในค่า I ก็คือตัวแรกก็จะเป็น0นะฮะตรงนี้เป็น0ปุ๊บ I ถูกเซตเป็น0เราก็พิมพ์ I ออกมามันก็จะแสดงค่า0ออกมาอย่างนี้พอจบตรงแถบนี้ครับแถบตรงนี้นะหมายความว่าสมมุติมันแถบสเตทเมนต์มันตรงเนี้ยมีถึง9 ถึง 10ก็จะทำ7 8 9 10พอหมดตรงบล็อกโค้ดตรงนี้ครับมันจะวนไปที่บรรทัดที่6ใหม่แล้วหยิบค่าถัดไปก็คือ1หยิบมาใช้ i จะเท่ากับ1ในรอบที่2คร่าวๆประมาณนี้นะเดี๋ยวลองในแต่ละรอบเราจะให้ทำบรรทัดด้วยหมายความว่าในแต่ละรอบมันก็จะทำ3องศา7 8 9นะฮะลองรันดูนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้0แล้วก็ทำ3บรรทัดทำ6บรรทัดประมาณนี้ครับถ้าเราเป็น5 ถึง 10ใช่ไหมครับลองรันดูนะครับ5แรกคือ5มันก็จะ5ออกมาแล้วก็มี3จุดมี6จุดแล้วก็นับค่าที่2ก็คือ6ก็วนลูปประมาณนี้ครับผมคร่าวๆประมาณนี้ถ้าเกิดจะทำลูปซ้อนลูปก็คือประมาณนี้ครับ for j in range 1 3แล้วกันประมาณนี้ print j นะฮะลองดูนะครับก็คือมันทำตรงนี้แต่ละรอบของ i นะฮะแต่ละรอบของ i จะมาทำที่ j 3 รอบลองพิมพ์ประมาณนี้นะครับ string j i เท่ากับ string i ประมาณนี้ลองดูนะครับลองรันดูนี่ตอนแรกที่ i เท่ากับ5นะครับ i เท่ากับ5ปึ๊บพิมพ์ขีดจะมาทำ j 3 รอบก็จะเป็นทำ j 2 รอบเพราะว่าเราตั้งค่าเป็น1 ถึง 3 1 ถึง 3มันจะได้แค่1กับ2นะฮะแล้วเอาง่ายๆเอาเป็น0 ถึง 3ดีกว่าจะได้ไม่งงอย่างนี้ครับแต่ละรอบของ i จะมาทำ j 2 รอบ j เท่ากับ1 j เท่ากับ2 i ก็จะเปลี่ยนเป็น6ก็หยิบค่าต่อไปของ i มาปุ๊บเป็น6ปุ๊บก็ทำเหมือนเดิมทำบรรทัดที่7บรรทัดที่8ทำบรรทัดที่9แล้วก็มาเจอบรรทัดที่11ก็วนลูปข้างในให้เสร็จก่อน1 2ปุ๊บเสร็จวนเป็นบรรทัดที่6ใหม่นี่คือลูป for ของ Python นะฮะก็คร่าวๆ for loop ประมาณนี้ครับนะก็เดี๋ยว
ลองทำความเข้าใจลองแก้ค่าเล่นๆดูก่อนนะครับไม่เข้าใจอะไรลองคอมเมนต์ถามในช่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปอาจจะหาโจทย์ให้มาลองทำนะฮะทำไปด้วยการเขียนโค้ดไปด้วยการเปลี่ยนค่านู่นเปลี่ยนค่านี้แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็จะได้แม่นเรื่อง for loop มากขึ้นโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ